แปะแล้วมั้งไปแล้วครับโอ้โหมันจะไซส์เดิมปะโอ้โหทำไมหมานะครับนะเดี๋ยวมันเห็นอีกโอ้ดูเขาจับทั้งโอ้โหกอดแน่นเลยเดี๋ยวมันกัดนะปล่อยทีลูกไปขี้หมึกนี่ล้างน้ำ